สวัสดีครับเจสัตเตอร์ครับผมสวัสดีค่ะคุณแม่เจสัตเตอร์ครับคุยทุกเรื่องอะค่ะคุยได้ทุกเรื่องเลยค่ะคือจริงๆไม่ค่อยมี generation gap ที่ว่าเจ๊เป็นคนที่เปิดกับแม่มากเพราะแม่เป็นคนที่คุยได้ทุกเรื่องจริงๆรู้สึกว่าคุยอะไรก็รู้เรื่องเพราะแม่ตอนเด็กๆยังดูการ์ตูนเจ๊อยู่เลยแม่คือรู้ในดาวน์บอลรู้ทุกตัวนะของแม่ก็ส่วนใหญ่จะเป็นรับราชการนะคะเพราะว่าทุกคนก็คิดว่าการรับราชการคืออาชีพที่มั่นคงที่สุดสมัยนั้นนะคะโอ้ของเจฟนี่หลากหลายมากแต่ส่วนมากที่เห็นในห้องจะเป็นวิศวะหมอไม่ค่อยจะเป็นวิศวะซะส่วนมากอะไรเงี้ยครับผมของยุคแม่เด็กๆชอบก็โดดไม่ค่ะโดดยางเล่นเตยเล่นอะไรอะค่ะแบบนี้ค่ะมันจะเป็นเหมือนเป็นช่องๆอะแล้วก็กระโดดคล้ายๆที่มันต้องโยนหินมั้ยใช่อันนั้นที่เมืองการจะเรียกว่าเตยเล่นเตยครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันตอนเด็กๆใช่ไหมครับจริงๆก็เล่นปิงปองอะไรนะที่บ้านจะมีโต๊ะปิงปองแม่ซื้อปิงปองก็ตีแบบตีแบดแล้วก็เล่นไอ้ที่คล้ายๆแม่เหมือนกันแต่ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรที่โยนหินแล้วก็กระโดดขาเดียวแม่ไม่ค่อยเน้นนะคือแบบมันก็ธรรมดาว่าทั่วไปไม่ค่อยไม่ได้แฟชั่นดูรูปแม่ก็แม่ก็จะแบบผมยาวๆหน่อยมีแบบเทคนิคการแต่งหน้าที่มันจะเป็นแบบว่าแฟชั่นของสไตล์แบบนั้นก็จะแต่งหน้าเข้มมากเลยค่ะทุกอย่างต้องชัดไปหมดคิ้วจะแบบติดกันครับแล้วก็จะแต่งตัวแบบประมาณกางเกงยีนไหมแม่ใส่ไหมเป็นกางเกงพวกคล้ายกับกางเกงยืดอะค่ะแล้วก็จะมีที่เหยียบอะไรอย่างเงี้ยค่ะกางเกงยืดที่มีที่เหยียบที่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยใส่แล้วแม่โอเคนะคะเพราะว่าแม่แบบไม่ค่อยติดเรื่องแฟชั่นใครอยากแต่งอย่างไหนก็ตามสบายเลยแต่ขอว่าถูกกาลเทศะก็พอแม่เสื้อผ้าเยอะผมเนี่ยถ้าของแม่นี่คือแม่จะอ่านหนังสือรอบแรกก่อนแล้วก็จะขีดเส้นใต้ไว้เพราะว่าสมัยแม่จะไม่มีไฮไลท์นะคะแล้วเสร็จแล้วก็ทำการออกข้อสอบเองแล้วก็สรุปใส่โน้ตไว้แล้วหนังสือก็ไม่ต้องใช้แล้วพอจะสอบจริงๆก็อ่านแค่ที่โน้ตแล้วก็คือจบก็คือแล้วที่โน้ตก็หายไม่หายแต่จริงๆแม่เรียนได้ที่1แบบแทบทุกปีเลยใช่ไหมแม่ใช่ครับผมแม่เรียนเก่งมากครับส่วนเจฟได้ที่1ครับนับจากหลังห้องขึ้นมาเจฟคือนักเรียนมี36เจฟได้ที่35ครับผมแม่ก็ดีใจแล้วครับเพราะว่าอย่างน้อยชนะ1คนของเจฟถ้าเป็นช่วงม.ปลายนี่ก็คือไม่มีครับเพราะว่าไม่ค่อยเรียนเท่าไหร่แต่ว่าจะเป็นช่วงมหาลัยอะไรเงี้ยก็จะอ่านแบบใช้เทคโนโน้ตเหมือนกันใช้เทคโนโน้ตเหมือนแม่แล้วก็สรุปที่สำคัญอะไรเงี้ยไว้ในแผ่นเดียวแล้วก็อ่านแค่โน้ตแล้วก็แบบหลับแล้วก็มาตื่นมาอ่านอีกทีมันจะแบบช่วยความทรงจำเวลาที่เราหลับแล้วอะไรก่อนเข้าห้องสอบก็จะอ่านอีกรอบหนึ่งครับผมของแม่เจฟรู้อยู่แล้ว30รอบหรือ100รอบปิ้งรักสับครัวใช่ไหมใช่ไต้หวันอูจุนเล่นทุกวันนี้อาบน้ำเขินมากเลยมีอูจุนดูอยู่ตลอดเป็นโปสเตอร์อูจุนแปะอยู่ในห้องน้ำข้างๆฉักฝักบัวก็แล้วก็มีแบบเต็มเลยลีจุนกิมีแบบเต็มไปหมดเลยครับห้องแม่ครับจริงๆแม่ชอบหลายเรื่องมากก็จริงๆก็ดูพร้อมแม่แหละในรอบแรกนะแต่รอบ29รอบที่เหลือไม่ได้ดูกับแม่แต่แม่เปิดบนแบบไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเมื่อก่อนจะดูไต้หวันนะแม่แล้วก็ถ้าจะเป็นหนังก็จะชอบชาลีแอนด์เดอะช็อกโกแลตเพราะว่าเด็กแต่ละคนมันจะแสดงพฤติกรรมของมนุษย์แต่ละอย่างแล้วเวลาดูด้วยกันเนี่ยเราจะบอกเขาว่าลองวิเคราะห์ดูซิว่าเด็กคนนี้ตัวแทนของมนุษย์คนไหนชอบดูหนังด้วยกันแล้วก็จะถามเขาว่าหนังเรื่องนี้ให้อะไรพอหลังๆ2คนพี่น้องเวลาดูหนังด้วยกันเขาก็จะวิเคราะห์ว่าหนังเรื่องนี้ให้อะไรผู้กำกับต้องการสื่ออะไรอย่างเงี้ยคือแม่ชอบให้ตั้งคำถามครับเจอรูปปั้นอยู่ข้างล่างตึกนี้รูปมันหมายถึงอะไร แม่จะเป็นแบบสไตล์แบบสอนให้แบบตั้งคำถามอะไรเงี้ยอยู่เสมออะไรเงี้ยส่วนของเจฟเหรอครับจริงๆเจฟดูซีรีส์ทุกประเทศแหละถ้าเป็นช่วงเด็กๆก็จะดูแบบซีรีส์ไต้หวันพร้อมแม่นี่แหละแล้วก็ดูอนิเมะเนาะแล้วก็พอโตมาก็จะดูซีรีส์แบบฝั่งที่เป็นยุโรปมากขึ้นพวกHannibal Vikings ตอนเด็กๆชอบดูญี่ปุ่นกันอย่างเงี้ยยามาพีอย่างเงี้ยดูบ่อยครับผมแล้วช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่ครับจารุณีสุขสวัสดิ์ไม่ว่าเขาเท่ดีค่ะแต่ว่าถามว่าตามไหมไม่อะค่ะไม่ได้ตามเพราะว่าพื้นเพช่วงวัยรุ่นมันก้ำกึ่งอยู่ต่างจังหวัดไงค่ะไม่ได้ใกล้ชิดดาราขนาดนั้นก็ของเจ๊จะเป็น X Japan คือตอนนั้นคือที่ชอบก็คือเขาแยกวงกันแล้วด้วยอะไรเงี้ยไปอยู่ในยุคที่แบบฮิเดะ
เสียแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ทุกคนก็แยกย้ายก็วงกันไปแล้วก็เหลือแค่โยชิกิแล้วตอนนั้นก็เหมือนเขาจะมาไทยด้วยแล้วผมก็ซื้อบัตรไปดูแต่ว่าน้ำมันท่วมก็นึกว่าเขาจะยกเลิกโชว์ เขาเล่นโชว์ต่อด้วย Spirit Atlanta ของ X Japan แต่ผมไม่ได้ดูใช่ติดน้ำท่วมใช่ครับผมก็เป็นแบบเพื่อนด้วยกันนะคะมาจีบแล้วความที่เราชอบคนที่โตกว่าเราก็จะไม่ค่อยอะไรกับเพื่อนนะคะโตกว่าประมาณกี่ปีครับแม่40 ปี5 ปีพอ5 ปีพอเท่าป้าพอของเจฟก็สมัยนั้นก็จะมีโซเชียลมีเดียแล้วอะไรเงี้ยก็จะคุยผ่านมากกว่าอะไรเงี้ยแต่ผมก็ไม่รู้ว่าโรงเรียนอื่นเป็นยังไงแต่พอมาเจออยู่ที่โรงเรียนด้วยกันก็ไม่คุยกัน คุยกันแค่ในโซเชียลมีเดียก็แบบมันมีวายแบบน่ารักแบบป๊อปปี้เลิฟอะไรเงี้ยมีความแบบแอบคบกันในโรงเรียนอะไรเงี้ยไม่ค่อยนะด้วยความที่เราอยู่กันแบบเพื่อนมากกว่ามันเป็นทั้งแม่ทั้งเพื่อนใช่คือที่แม่ว่าครั้งล่าสุดคือแบบตอนป.แบบอะไรสักอย่างเลยอะแบบนานมากแล้วอะไรพอเหมือนแบบโตเริ่มมีเหตุผลอะไรเงี้ยก็คุยกันด้วยเหตุผลเงี้ยก็เลยแบบไม่ทะเลาะกับแม่เลยไม่เคยทะเลาะแต่เวลาเขาทำให้ไม่พอใจเราจะอธิบายเขาไปเลยว่าความรักเท่าเดิมแต่อันนี้เรื่องนี้แม่ไม่ชอบแล้วแม่ก็ไม่พอใจเขาก็จะเข้าใจว่าอ๋อเราก็จะอธิบายเหตุผลว่าทำไมเราถึงจะไม่ชอบเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือตอนเด็กๆใช่ไหมใช่สำหรับแม่ก็คือเราต้องไม่เอาตัวเองเป็นบรรทัดฐานสำหรับตัดสินทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้รวมแม้กระทั่งลูกด้วยคือความฝันของเด็กๆหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็การประพฤติปฏิบัติตัวเขาอะเพราะว่าถ้าเราเอาตัวเองไปใส่ในทุกๆคนเนี่ยเราก็จะไม่ถูกใจไปซะหมดแต่ถ้าเราคิดว่าทุกคนเขาก็แตกต่างด้วยยุคด้วยสมัยแล้วก็ด้วยอายุด้วยความคิดอันไหนไม่ดีเราก็พยายามอ้อมสอนนิดหน่อยแล้วไม่ต้องถึงกับต้องปะทะโดยตรงอะค่ะแล้วเขาจะฟังเพราะว่าจริงๆแล้วว่าเด็กคือผู้ใหญ่แต่ว่าผู้ใหญ่ที่ไซส์เล็กลงมาหน่อยแต่จริงๆถ้าเราฟังเขาเยอะๆอ่ะเราจะรู้ว่าเขามีความคิดที่ดีมากเลยถ้าไม่รีบตัดสินเกินไปนะคะมันก็จะไม่ขัดแย้งกันจริงๆก็คิดคล้ายๆแม่แหละรู้สึกว่าต้องฟังกันมากขึ้นอะไรคือถ้าใช้อารมณ์มาคุยกันคือทุกคนเป็นคนที่ถูกหมดมันไม่มีคนผิดอยู่แล้วเพราะว่าเราต้องคิดว่าเราถูกหรือแล้วมันเลยเกิดการที่คนถูกกับคนถูกมาเจอกันแล้วก็เลยกลายเป็นการทะเลาะกันอะไรเงี้ยบางทีก็ไม่เข้าใจกันแล้วก็แบบเลิกคุยเรื่องนี้กันไปเลยอะไรเงี้ยจะว่าวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือการฟังกันมากขึ้นแล้วก็พยายามทำความเข้าใจกับตัวตนของเขาอะไรเงี้ยว่าสิ่งที่เขาเจอมามันเป็นอะไรทำให้อะไรถึงทำให้เขาคิดอย่างนี้แทนที่จะไปคิดว่าทำไมถึงคิดอย่างนี้ได้ยังไงอะไรเงี้ยมากกว่าถามดีกว่าว่าแบบต้นตอของอันนั้นมันมาจากอะไรแล้วก็เข้าใจมันเช่นเดียวกันกับคุณแม่จริงๆลูกก็คือ intention ก็คือดีๆอยู่แล้วแหละเชื่อว่าลูกหลายๆคนก็ไม่ได้อยากจะทะเลาะกับคุณแม่อะไรเงี้ยก็เขาก็อาจจะต้องการแค่ความเข้าใจในความเป็นตัวเขาอะไรเงี้ยแล้วเมื่อทั้งสองคนเปิดใจกันมากขึ้นนะเราก็จะก้าวผ่านข้ามพวกแบบกำแพงอะไรที่มันเราก็จะคุยแล้วก็สนิทกันมากขึ้นด้วย